เอาละฮะสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะวันนี้ผมก็จะมาสอนทำเสียงเอฟเฟกต์นะฮะซึ่งพาร์ทที่แล้วก็ทำคลิปที่แล้วถึงไม่ใช่พาร์ทที่แล้วก็ผมก็ทำผิดพลาดไปนะฮะซึ่งมันไม่ได้ยินเสียงเอฟเฟกต์นะฮะเพราะตอนที่เราผมใส่หูฟังอยู่นะฮะใช้ได้จากนี่ฮะ YouTube โดยใช้แอป YouTube ใช้แอป YouTube Power Director แต่ก่อนอื่นต้องเข้าไปที่ YouTube นะแล้วก็พิมพ์ไปว่าเนี่ย Gaming Sound Effect เนี่ยฮะก็สมมุติคุณอยากเลือก Gaming Sound Effect เสียงพันช์ฟังเสียงดูนะเสียงพันช์เข้ามาได้ยินเสียงไหมผมเปิดให้ดังที่สุดแล้วกันไม่รู้มันจะดังไปไหมโอเคนะพัดนะโอเคฮะมาแล้วฮะถ้าคุณอยากดาวน์โหลดนะฮะกดไปที่ตรงนี้เลยนะฮะที่เดิมเลยนะฮะ Free Sound Effect Pack นะเดี๋ยวผมขีดเส้นใต้ไว้นะเผื่อใครอ่านไม่ออกมันคืออะไรเมื่อกี้เอามาเดี๋ยวนะงงแป๊บนี่ฮะตรงนี้นะตรงนี้เลยตรงนั้นเลยฮะเสร็จแล้วปั๊บก็กดดาวน์โหลดไปนะฮะกดแล้วมันจะอะไรต่างๆนะซึ่งแล้วก็มีวิดีโอหนึ่งนะนี่เป็นเสียงหนึ่งนะเป็นซัสเพลงหรือเปล่านะเขียนแบบนี้หรือเปล่าเนี่ยอันนี้นะเนี่ยมันจะรวมทั้งหมดเลยนะใส่นะแต่ละเสียงมันจะขึ้นแบบทุกเสียงเลยนะแล้วผมขอดาวน์โหลดอันละกันโอเคฮะก็เข้ามาที่แอป Power Director นะโหลดใน App Store ก็ได้นะ App Store หรือว่า Play Store ก็ได้นะนี่ฮะถ้าโหลดใน App Store กับ Play Store เนี่ยมันจะไม่ใช่ของแท้นะของแท้ต้องซื้อในเว็บอะไรต่างๆเนี่ยซื้อในนี้ได้นะในของในอันที่ไม่ใช่ของแท้นะมันจะขึ้นอยู่นะปั๊บกดไปปั๊บของแท้มันจะมีหลายอย่างอยู่นะผมขอปิดเว็บแคมแล้วกันนี่ฮะนี่ฮะสมมุตินะโอ้โหเดี๋ยวนะผมคิดถึงภาพตอนเด็กๆมากเลยขอดูภาพตอนเด็กๆแป๊บหนึ่งโคตรเยอะไม่หาละนี่ใครอยากเล่นเอาผมมาเลยมาเลยใครอยากเล่นกับผมมาเลยเนี่ยสมมติผมจะใช้
อันนี้นะสมมติผมจะใช้อันนี้เป็นตัวอย่างนะเดี๋ยวก็กดไปที่ตรงวิดีโอของเรานะตรงวิดีโอของเราข้างล่างฮะกดไปเลยปั๊บเนี่ยกดครั้งเดียวพอนะฮะเมื่อกี้ผมกดไม่โดนดูนี่คือไพ่เนี่ยนี่คือมายากลของผมนะนี่มีใบเดียวนี่มีใบเดียวบางคนอาจจะเห็นความลับแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนั่นก็คือมันเดี๋ยวนะอันนั้นผมเขย่าขวดน้ำนะขวดน้ำที่มันมีเหรียญอยู่นี่คือความลับนะนี่คือไพ่อีกใบหนึ่งมันแบบนี้อยู่แล้วนี่คือไพ่อีกใบหนึ่งตอนแรกผมจะทำมายากลนะนี่ผมจะเลือกตอนฉากนั้นแล้วกันเลือกไปปั๊บ Gaming Sound Effect ให้ผมขอเลือกแป๊บหนึ่งนะผมเลือกอันนี้แล้วกันนะใส่ไปแล้วปั๊บกดที่วิดีโอเนี่ยเอ้ยเอาใหม่เดี๋ยวแป๊บนึงเนี่ยชื่อการโกงนะดูนะนี่คือไพ่อีกใบหนึ่งมันแบบนี้อยู่แล้วซึ่งมาเล่นไม่ได้เลยนี่คือไพ่อีกใบหนึ่งนี่คือวิดีโอของจริงเนาะเสร็จแล้วก็สมมติคุณทำเสร็จแล้วก็คุณก็กดออกมาแล้วก็กด produce วิดีโอนะนี่ฮะกดไปปั๊บมันก็จะขึ้นหน้านี้ฮะคุณจะแชร์บนไหนนะก็เลือกเลยนะได้ทำลง YouTube ก็กดไปเลยฮะเดี๋ยวนะผมขอสร้าง new project แป๊บนึงแต่หน้านี้คืออะไรขอดูก่อนน่ารักจังเลยเฮ้ยจับปะน่ารักจังเลยเนี่ยสมมติเดี๋ยวนะผมขอลองหน่อยReally, nigga? เดี๋ยวนะเฮ้ยจับปังดิมันนั่งดูมันที่มันมีตั้งหลายตัว2 ตัวเองใช่ไหมไม่ที่นู่นดูที่ร้านขายต้นไม้นี่ตอนที่ผมไปติดมันใส่เชนดินะฮะเลี้ยงเต่าไปแล้วก็เต่าหายไปแล้วมันตายโดยไม่มีสักศพงงเลยดิไม่ก็มันออกจากเห็นนั้นออกจากไหนเฮ้ยจับปังดิเฮ้ยจับปังดิเนี่ยผมจะเลือกอันนี้นะครับดีนะFucker right in the pussy นี่สมมติผมจะเลือกอันนี้นะใส่ไปนี่ฮะนี่ไม่เหลือเลือกเลยดิ
ฮ้ยจับบ้างดิ Fucking right now, pussy. อะไรแบบนี้นะ มีตั้งหลายตัว 2 ตัวเองไม่ใช่เหรอ นะก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ สวัสดีฮะบ๊ายบาย